สัยไหมทำไมฝนตกแล้วถึงมีกลิ่นเฉพาะตัวแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณดูวิดีโอนี้จนจบขอให้ถูกหวยรางวัลที่1กลิ่นนั้นไม่ได้มาจากน้ำฝนโดยตรงแต่มาจากดินและพืชที่ปล่อยสารออกมาเวลาฝนตกกลิ่นนี้มีชื่อว่าเพทริเชอร์เกิดจากน้ำฝนกระทบพื้นแล้วพาสารเล็กๆลอยขึ้นมาในอากาศยิ่งฝนตกหลังอากาศร้อนนานๆกลิ่นจะยิ่งชัดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกสดชื่นเวลาฝนเริ่มตกธรรมชาติแค่ฝนตกยังมีรายละเอียดซ่อนอยู่มากกว่าที่คิด